รัมตะจ่าอมอลเลชีกรัมชนุที่ระยะมิลลิลิตรที่เยชีมิลลิลิตรสตูที่คุยชีคู่มิลลิลิตรที่ลาเลเจปิงกี้พาวเดอร์และนูเทาจะจ่ายเลยละแวะและชนะเมื่อที่วานิเลียและนูเทาช่องน้องเปาได้ช่องดีออกว่าโฮมโลตะจาระยันในชีกรอยและเป็นนกหลังที่เป็นนกทองที่เลเซป้างนาอย่าง
ค่อยระบายเดี๋ยววิเราวางหัวปลาตะไคร้สักครั้งช่วยหรือชี้เยมันนี้อาคูน้องเดียคนน่ะเสยาหน่วยชี้ดิกรีอันนี้มามีอะไรพวกคุณล่ะก็อาคูน้องยาหน่วยชี้ดิกรีอายายน้องนี่ชี้เยมันนี้ตรงไหนไปชี้อันนี้ใครเอาไปอันนี้ไปชี้อยู่อันนี้เต็มหมดเลยแม่เนาะปลาเสียนเขาบ้าที่บ้านเขาไม่ยอมนอนเต็มมือไหมอ่ะท้องจริงอ่ะท้องอีสุดเลยจะคลอดอีสุดหรอมามันก็พี่มีจ้ะมาเดือนนอนมันเคยอยู่อ่ะดูน้องปัน